Hello， 大家，今天要来看的是《The Next Prince》穿越天际靠近你第2集。上一集前情提要，我们知道了卡宁这个来自艾玛丽的小王子，从小流落在英国，直到长大之后才终于知道了自己的身份，然后就即将要跟自己的生父告别，回到艾玛丽去继承那个莫名其妙的王位了。在他都还没有接受事实的时候，就已经有敌人攻过来了。我们就赶快来看看接下来会发生什么事情。他这养父不愧是军人出身的哦，反应很快，马上躲起来，然后在适当时机出手。哦，结果这小王子从小练击剑。哦，没事没事，这小王子从小练击剑，不知道将来能不能有防身的能力。哇，我不理解为什么绑匪感觉人也不多，你们感觉打得过，为什么要牺牲养父？不会吧？ไปกับผมไปผมเด็กผมก็ไม่ช่วยผมตั้งสติคุณอย่าให้ความพยายามพ่อคุณสูญเปล่าใช่ไหมคุณขอร้องคุณผมจะไม่ขอไปไม่ได้เราต้องรีบออกจากที่นี่คุณ哎呦！วางปืน气死了！就说他们就应该要赶快先回去，把所有敌人都摆平。这是谁家的？谁派来的？คุณเร็ว哎，小王子现在能依靠的只剩他了。ขอโทษครับคณินมันหนีรอดไปได้ตอนนี้ผมจัดการหลักฐานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ这个就是派人去杀小王子的。คุณจะต้องอยู่กับผมที่นี่เชื่อใจผมที่นี่ปลอดภัย虽然对他毕恭毕敬，但是很强势。来换 SIM 卡。ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอเผื่อพ่อโทรมานี่คุณพ่อของคุณไม่มีทางเลือกติดต่อคุณด้วยวิธีที่เสี่ยงเปิดเผยที่อยู่ของคุณพ่อของคุณเชื่อใจผมถ้าคุณไม่เชื่อใจผมอย่างน้อยก็เชื่อใจพ่อของคุณพ่อมาอ้างแล้วผมจะพูดอะไรได้วะ睡不着哈，怎么自己好好的生活就这样子一夕之间全部都变了？ คุณนอนสักหน่อยไหม其实我觉得乔兰已经够温柔了，一直在等他同意离开才带他走，是最后实在是敌人杀过来了，没办法才强制带他离开，要不然其实他很尊重小王子的意愿。没想到离开了爸爸，还有人为我盖被子，哇！做侍卫的都不能好好睡觉哦。你干嘛？你不要冒险哦！你才刚经历生命危险，哦，实在是哦。哦，不是侍卫长就这么不警戒啊？我想也是。คุณอยากตกอยู่ในอันตรายใช่ไหมผมจะไปหาพ่อถ้าด้านในเป็นอาหารที่เก่งมากเขาดูแลปกป้องคุณมาได้ตลอดคุณคิดว่าคุณไปคุณจะช่วยอะไรได้หรอผมหวังว่าคุณจะเข้าใจว่าสถานะคุณต้องเก็บเป็นความลับ那你们要不要先回房间再继续吵架？我不怪小王子啦。如果平常这种时候，我一定开始在那边骂他，什么时候了还在这边闹？可是他现在真的有点接受不了事实啦，所以我不怪他。แล้วนี่มึงไขกุญแจมือได้ไงคุณล็อกผมไว้แค่มือข้างเดียวใครๆก็แกะออกได้ ทำให้ดูหน่อย我觉得乔兰他作为王国最强侍卫长，他够牺牲了。现在为了要安抚这小王子，还在做这些事情。不对啊，这是用2只手解开耶。ทำไมต้องฝึกด้วยผมมีหน้าที่ของผมเหมือนกับคุณที่มีหน้าที่จะบอกว่าหน้าที่ของผมคือกลับไปเอมาเรียคุณใช่ไหมฟาบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอสวเทวทินรวมถึงเพื่อทำให้เจ้าชายทารินบิดาที่แท้จริงของฟาบาท
ขึ้นเป็นเจ้าบ่าวชีวิตคนถัดไป 啊？所以他现在只是要回去拥护自己的亲生爸爸，成为国王而已哦，还不是要继承王位。我看他怎么解释。 วาระวันนี้เป็นการติดตามความคืบหน้าของเศรษฐกิจของหัวเมืองทุกแห่งใช่ไหมอย่างนั้นก็เริ่มต้นที่ซาริน 哦，第一个报告哦，是目前最受国王重视的重臣。 การทำเหมืองทองของอัศวเทวาทิน ยังคงได้ผลผลิตตามที่คาดการเอาไว้ 他们地区产金矿， ส่วนผู้ชมพิสุทธิ์ตอนนี้กำลังประสบปัญหาส่งออกเพชรเป็นอย่างมาก 他们这边产钻石。 พี่ครับ 这个样子有点像反派。我不是说他脸长得像反派哦，我是说他那个眼神还有演员的演技状态，感觉很不满。 นี่เป็นเพียงตัวเลขคร่าวๆ เราได้เริ่ม 这什么 ทำ 高 การ 科 ขาย 技 บ่อยผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนได้ตัวเลขเป็นที่น่าพึงพอใจเพียครับ 区块链技术销售宝石，这有点类似 NFT 那种感觉吗？ ทั้ง4เมืองทั้ง4ตระกูลนั้นไม่ใช่คนอื่นไกลอย่างไรก็ต้องช่วยเหลือกัน 讲这种话，实际上暗潮汹涌，互相竞争。 เรียกแพทย์หลวงจากราชสำนักเถิดพระยาค่ะ 国王必须要维护颜面哈、哦。 นี่เป็นเพราะกฎเหล็กไม่ให้หัวเมืองทั้ง4เข้าออกวังดาวินโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต กฎก็ต้องมีไว้เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย ป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุสะเทือนใจเหมือนเมื่อ 22 ปีที่แล้ว 哎呦，这部剧真的好喜欢埋这些悬念哦。哦，可以这样子单独见国王，果然是目前最受重视的。 มีความลับเรื่องหนึ่งที่พ่อเก็บมาตลอดคณินยังมีชีวิตอยู่ 国王啊，你居然连卡宁的爸爸都没有事先通知一声吗？ ผมจะดูแลลูกของเราอย่างดี แค่ซ้อมกันเล่นๆเองนะ น้องหญิงเอวา 哎呦 เพ，คะซ้อมกันเล่นๆแต่หญิงคงออมมือให้ท่านพี่รามินไม่ได้นะเพคะ 拉咪哦， อันที่จริงลูกพวกเราอะเล่นกันมาตั้งแต่เล็กๆ คล้ายจะเป็นพี่น้องกันแท้ๆด้วยซ้ำไป 哦，这两个人也是不分伯仲，但是妹妹略胜一筹。 ฝีมือของรามิน ยังคงเฉียบขาดอยู่นะ สมแล้วที่เป็นลูกของเจ้าชายรัชตะ 哦，拉咪是这个绿色的儿子，所以那个妹妹就是红色的女儿是吧？ ว่าชนะสาวน้อยมาสจันผู้มีพรสวรรค์ทางกีฬาฟันดาบอย่างน้องหญิง คงเป็นเพราะอาการบาดเจ็บ จึงทำได้ที่ชนะน้องหญิง 啊，居然是他赢吗？ ในเมื่อข่าวก็ต่างออกมาว่าเสียดายที่น้องหญิงเอวาเป็นสตรี ไม่อย่างนั้นในการแข่งราชประเพณี ก็คงมีผู้ลงแข่งที่น่ากลัวไปแล้ว 哎，连小孩子讲话也都要这样酸溜溜的吗？ น้องหญิงรู้หรือเปล่า ว่าทำไมเมื่อทายาทเอาชนะได้ บิดาจึงได้ขึ้นครองบัลลังก์ เพราะแอนมารีถือว่าการเลี้ยงดูทายาทสำคัญไม่ต่างกับการปกครองประเทศ 啊，我有理解错吗？小孩的剑术赢可以让爸爸继承王位？What？难怪我才想说卡宁的爸爸要争夺王位，跟卡宁有什么关系？ ไปไหนมา 哦，这个是 CP 哦， เธอควรจะอยู่กับเรา ไม่ใช่อยู่กับคนอื่น 控制欲很强。 ฝากปล่อยกระหม่อมเถิดไปค่ะ เดี๋ยวใครเห็นเข้ามันจะไม่ดี 看来这一对会是暴君跟小仆人 ใครจะ 哦。 มาเห็น อีกไม่นานผู้ชมพิสุทธิ์จะได้กลับมาครองวังนี้ ใครคิดจะนินทา ก็ต้องใช้ความกล้ามากหน่อยแหละ 王子啊，讲这种话还是背着人说吧。爸爸给的糖果，要珍惜着吃。 กระหม่อมคิดว่าเราต้องไปกันไหน พูดแบบปกติได้ไหม แบบธรรมดาคุณขอเถอะผมยังอยากอยู่ที่นี่ ผมต้องหาพ่อให้เจอก่อน ไม่ได้ ถ้าทัดนัยรอดไปได้ ที่แรกที่เขาจะไปก็คือเอมิลีเพราะเขาก็รู้ว่าคุณจะไปที่นั่น ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุณกับพ่อ ก็มีแต่จะต้องไปที่เอมิลี 嗯，小兰，我觉得你最好跟他解释所有的事情，包括你那天从刺客身上收到的东西，还有整个国家的历史，以及目前争夺王位的状况。 ถ้าพ่อผมไปที่นั่น ผมก็จะไป 嗯， อาจเดินทางมาถึงล่าช้าพะยะค่ะ เนื่องจากศัตรูทราบถึงแผนการ และกำลังไล่ล่าตามทั้งคู่ 哦，国王陛下其实是支持他爸爸的，不然怎么会这么重视要接卡宁回国？然后他也知道有人在对他不利。 ขอโทษครับ ที่จริงผมตั้งใจจะจอง business class แต่เกรงว่ายิ่งคนน้อยจะยิ่งสะดุดตา แล้วจะขอโทษทำไม อะไรของคุณเนี่ย ผมนั่งได้ ผมก็คนธรรมดา
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรซะหน่อย 你看，这就是从小没有被娇生惯养的王子的优点哈。哎呦，才能心疼他哈。这一切的变故其实对他来讲太不公平了。 Ladies and gentlemen, we're passing through the area of turbulence. Please remain seated, fasten your seatbelts, and refrain from using the battery. 哎呦，巧兰，你也有害怕的事情。คุณฝันร้ายเหรอ คุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคันมารับผมมันอันตรายแล้วทำไมคุณยังทำงานเนี้ย มันเป็นหน้าที่กระหม่อมพะยะค่ะ 因为他是臣子啊。เงาดิ พูดธรรมดา กระหม่อมบินข้ามฟ้ามา มีจุดประสงค์หลักเพื่อพาฟาบาทเสด็จกับเอมิลีได้อย่างปลอดภัย 我生下来就是为了你而来。 เหมือนที่พ่อดูแลผมใช่ปะ 哦， มันก็คงเป็นแค่หน้าที่เลย 你爸爸是爱你的啦，卡尼。 ถ้าด้านในเป็นคนเก่ง เขาได้รับหน้าที่สำคัญดูแลฟาบาท ชุกนี่เลยครับทำไมต้องมาตามฆ่ากันทำร้ายกันด้วยวะ ไม่ว่าจะยุคไหนอำนาจก็เป็นของผู้ชนะ 什么年代都有宫斗权谋啦，但是像这样子明目张胆的派刺客杀人，真的是 แล้วคุณต้องการอำนาจด้วยหรือเปล่า อำนาจไม่ได้สำคัญสำหรับกระหม่อมแต่เป็นฟาบาทต่างหากที่สำคัญ 我觉得对乔兰来说，第一次被一个是有身份地位的人当做人来对待哦。 แล้วพอถึงเอมารีมันจะเป็นยังไงต่อ ถึงตอนนั้นคุณจะยังอยู่กับผมใช่ไหม 哎，对耶，他是属于国家权力中心的最高等级的侍卫长，他可以这样子随时陪着小王子吗？ ก็พอเข้าใจนะคุณว่าถ้าบินเบมารีเลยก็คงเจอคนร้ายดักรออยู่แล้วจากนี้เราจะข้ามไปมารียังไงอะ ผมมีเพื่อนอยู่ที่ไทย เขาช่วยเราได้ เพราะว่าเราไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม 哎呦， ไทยนี่ใกล้เอมารีนะวัฒนธรรมแล้วก็ภาษาเนี่ยก็เหมือนกับเอมารี 果然他在那个世界观里面，泰国跟艾玛里是两个国家。 ว่าทำไมเราไม่ไปเอมารีเลยอะพ่อ พ่อยังไม่พร้อมจะกลับไปตอนเนี้ย 嗯， งั้นนินว่าเราไปไทยก็ได้เนาะ แล้วก็นินพูดเอมารีได้คล่อง แสดงว่าภาษาไทยนินเนี่ยก็น่าจะพูดได้สบาย เพื่อนนินที่เป็นคนไทยก็เคยบอกนินนะว่าสำเนียงนินนะเหมือนคนไทยเป๊ะเลยแยกไม่ออก เก่งกว่าหลายภาษาที่นินพูดได้อีก 因为你本来就是泰国人呢、本来要跟爸爸一起来的，没想到第一次踏足泰国居然是这样来的。 คุณโอเคหรือเปล่า ห้ามอยู่ห่างจากผมเด็ดขาด 你好强势！哇！果然还是有人在跟踪。 มีคนตาม ไปไหนกันมาเนี่ย ญี่ปุ่นครับ โอ้ยพี่เคยไป เมื่อก่อนโอ้ยเมื่อ10 ปีที่แล้วอะไปทำงานที่นั่นอะผมเงินดีนะเป็นดารากันปะ2 คนเนี้ยฮะไม่คุยด้วยเลยอะ 很不习惯泰国的人情味哈。我靠！ เฮ้ยไอ้รถข้างหลังนี้มันจี้ทำไมวะ ได้ดิ 永远不要挑战一个曼谷的司机，这是作为司机的尊严。哦，可是你们这王位斗争还牵扯到别的国家的人，这样子，万一真的在别的国家出意外，那个丢脸的也是你们艾玛丽皇室哎。 มันตามพวกคุณมาใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจอดข้างหน้าเนี่ยคุณลงเลยนะ ลงเลย คุณลงเลย 哦，没办法哈、司机不想承担这种责任。 มึง2 คนไปทางนู้น มึงตามกูมา 哦，你们就这样子浩浩荡荡地杀人啊！你们现在反而更不应该要躲到这没人的地方，反而应该要混迹在人群里，让他们不敢动手。哦，就这样子要在人群里动手。哦，他这个 bang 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 的音效，好像我在做影片时会用的音效啊。曼谷是没警察的吗？还下雨，太惨了吧！哎呦，怎么回事？哇，
又勾起你的阴影。全世界各地的同性恋都有关于雷雨天的阴影啊！我靠，他都呆住了，你才只能擦破他的皮而已吗？哦，好棒哦，小王子，你终于出手一次了。哎呦， คุณเปลี่ยนเสื้อผ้า 哇！回避，小王子他受伤了，去心疼一下他啦。เอาแขนมานี่ ไม่เป็นไร ออกมา 就说吧。 เดี๋ยวคุณไม่สบาย เป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะ จริง ๆ ผมบอกเพื่อนแล้วว่าอยู่แถวไหน 哦，他联络的朋友 มือถือหายเหรอ 手机丢了，เฮ้ย เข้ามาได้ไงเนี่ย ผมแค่เข้ามาหลบฝน เข้ามาอยู่ในที่ของคนอื่น โดยไม่รับอนุญาตเนี่ยนะ เดี๋ยวกูจะเรียกตำรวจ 哦，所以是有警察的嘛？ พี่ครับ พี่คิดว่าผมเป็นคนร้ายมาบุกรุกร้านจริงๆหรอครับ 没有想到哈， ผมขอโทษจริงๆนะครับ ที่เข้ามาในร้านโดยไม่ได้ขออนุญาตอ่ะ 小人看傻眼了。 ฝนข้างนอกมันก็ตกหนักมากเลย แล้วก็เพื่อนผมเขาก็ได้รับบาดเจ็บด้วยอ่ะ เจอคนสติไม่ดีอะครับ แล้วก็ยังโดนปล้นโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ ผมขอยืมโทรศัพท์พี่โทรหาเพื่อนผมได้ไหมครับ 哇， นะครับ 你们不要偷笑。你肯定不错哎，拉得下脸在这边求他帮忙，然后还有这样的生存能力。 ขอบคุณพี่มากนะครับ ไปทักมาทีก็มีเรื่องมาให้เลยนะ ขอบใจว่ะ แล้วนี่คือใคร น้องอ่ะ น้องแท้ๆหรือว่า คนตีทั้งหนึ่ง เอาด่าเฉย ขอบคุณที่มาช่วยผมกับพี่รันนะครับ สบายมากน้อง 皮烂。可是这样子去投靠他，不会又把一个无关的人卷入进来吧？ พี่ชื่อเวทิตนะ คนนี้ไม่ใช่น้องใช่ไหม 磕 CP 磕得很爽，以后婚宴会叫你来了。 ความลับแตกแล้วอ่ะ อังอ่ะ น่ารักที่สุดเลย 肯定我合理怀疑你在为自己谋福利。 ชื่อเรียกแฟนไงครับ ย่อมาจากปังโข เพราะว่าอังอ่ะชอบดุเหมือนคนแก่ เฮ้ย ไอ้รัน แล้วมึงเรียกน้องเขาว่าอะไร ๆ ก็คำนั้นไงอัง 好了，他不好意思在外人面前讲啦。 เราเรียกว่า ดื้อไหมดื้ออัง 会磕哦。 ไหนลองเรียกเขาว่าดื้อๆหน่อยสิครับ 才让这堂堂国家侍卫长虎落平阳被犬欺。 ดื้อ เฮ้ย ไอ้พวกที่มาทำร้ายมึงกับแฟนนี่เป็นใครวะ ๆขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งดิ ได้ 哎呦，回避他。 ขออภัยท่านชายคณินกระหม่อมไม่ได้ตั้งใจจะหยอกล้อฝ่าบาทพะยะค่ะ 才让我合理怀疑你是故意用这种方式想要刻意报复坎宁。 ทำไงพี่เขาเลิกโค้งอ่ะ 平身。 พอแล้ว ขอบพระทัยพะยะค่ะ 所 พูดกับ 以 ผมแบบปกติเถอะครับ 所以连泰国人其实都很敬重 A 玛丽王室哦。 พรุ่งนี้จะเอายังไง ไปรถไฟปลอดภัยแน่นะ กูมีแผน 哦 มีอะไรช่วยไหมครับ 哦， เพื่อนคนนี้หรือเปล่าครับ นั่นไงฮะตรงนั้นครับ ใช่ไหมครับ 哇塞，我觉得你也是一个有战斗力的人哦。 ไอ้รัน 你们这变装，哇，田景云还穿女装。哈？ รับอะไรไหมครับ 连列车上的工作人员你都混进来哦。 Can I have this? Thank you. 哎呦，这又是哪一位金主爸爸？薄荷棒 Peppermint to 啊 you. 啊，鼻通啊。 ยาดมของไทยนี่ดีนะคุณอังว่าดื้อๆแสดงละครเก่งไหม สนใจกันบ้างดิ นี่คุณไม่ต้องเล่นแล้ว 小王子希望你开心一点啦，不要老是愁眉苦脸的。 ขอบคุณที่ปกป้องผมนะคุณ 是啊，他怎么可能不知道你为他付出那么多？哦，这就要到了吗？ คณินกำลังจะกลับมาถึงแล้วก็จะประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าเราจะมีการคัดเลือกเจ้าหมาชีวิตพระองค์ใหม่
ภายในเย็นวันนี้ แต่เราเพิ่งได้คณินกลับมานะพะยะค่ะรูปมือสังการให้คณินลงแข่งราชประเพณีตอนนี้还好亲生父亲是一个脑袋正常的。 พ่อป่วย 哎呦， คือผมต้องอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ พระเจ้าค่ะ แต่ตรงนี้เป็นพระราชฐานส่วนนอก เสด็จพ่อไม่เคยรายงานเรื่องนี้กับลูกมาก่อนเลยพะยะค่ะ พ่อให้ปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับเพราะพ่อรู้อยู่ในใจว่าพ่อไม่อาจสามารถ ที่จะไว้ใจใครให้ดูแลประชาชนชาวเอมิลีได้ดีเท่ากับแกทาริน 居然嘛，其他的王子不受老国王信任，熹妃回宫，哎，不是啦， เพื่อเอมิลีคดินจะต้องเป็นเจ้าชายองค์ถัดไป 没想到啊，都第2集了，还没有正式进入剧情，小王子跟着侍卫长一路跌跌撞撞，才终于回到了祖国。在这一路上，小王子一开始肯定也还是相当不配合的，毕竟一切真的都来得太快了，对他来说其实很不公平。一瞬间要接受他自己的新身份，然后他过去的生活已经回不去了。从小跟他血浓于水的父亲，其实是没有血缘关系的养父，而如今也下落不明，然后还要被那个莫名其妙突然来的敌人给追杀。在这种情况下呢，我不会怪卡宁，都什么时候了还在那边闹。说真的，我觉得他已经接受程度很高了，甚至很快就已经接受查兰的保护，然后懂得依赖他，甚至在他不擅长应付的场合，也由他负责出面帮忙演戏、帮忙圆谎什么的。哦，虽然说有些剧情实在是写的蛮幼稚的啦，可是我觉得这个剧本的成功之处在于，我还挺喜欢卡宁的，我不会觉得他在无理取闹，甚至这样子2集下来，我还对他挺有好感的。只是啊，回国之后事情可就不是一帆风顺，他的竞争对手也还在摩拳擦掌，只怕回国之后才真正是掉入了敌人的巢穴之中，就像皇后当初对付熹妃那样。说到他的竞争对手，本集也登场了其他派系的王子，也就是副 CP， 貌似是一位控制欲很强的王子，还有一个看起来比较柔弱的仆人。目前还没有太多的展开，不过我觉得，哎呀，这个性格塑造感觉也蛮有意思的，感觉他们的故事会是一个不错的看点。那行，这集就看到这边吧。大家如果还想继续看我做下去的话，别忘了给这支影片按个赞，并且在底下留言告诉我。下次见，拜拜。